แปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเพลิดเพลายเสียงหนังสือพิมพ์แมวมองหมายปองเจ้าไปดูดารายิ่งใหญ่สู่กลิ่นไอของความลาวา